งเกี่ยวกับอาม่านิดนึงการเติบโตของเรานั้นเราก็เห็นอาม่าก็เป็นวันที่เขาแก่ลงเรื่อยๆแบบความตายมันเป็นเรื่องที่แบบอยู่ใกล้ตัวกับเรามากคือแบบแค่หายใจเข้าไม่หายใจออกก็คือแบบเป็นความตายสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับห้องนั่งคุย EP 3นะคะวันนี้มุกจะมาพูดเรื่องความตายกันและแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะก็คือบีนั่นเองค่ะทุกคนก็คือเราจะมาพูดในเรื่องของความตายกันเนาะก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องความตายอยากถามเรื่องความสุขของบีมก่อนความสุขของบีมคืออะไรความสุขของเราเนี่ยก็คือแบบเหมือนการที่เราได้ทำสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำหรือว่าเราตั้งใจที่จะแบบจะทำสิ่งนั้นทำแล้วแบบเรามีความสุขเราแฮปปี้เราโอเคแล้วก็คนอื่นก็แฮปปี้โอเคเหมือนกันซึ่งทั้งสองฝ่ายแฮปปี้โอเคก็คือแบบอันนี้ก็คือแบบความสุขของเราอย่างนึงโอเคมาต่อคำถามข้อที่2นะคะก็คือบทเรียนไหนที่สำคัญในชีวิตของบีมบทเรียนที่สำคัญในชีวิตของเราเนี่ยก็คือแบบมันเจอมาแบบมากมายหลากหลายบทเรียนมากๆแต่ก็เอาเป็นเรื่องล่าสุดละกันที่แบบเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็ได้พบเจอกับคนแบบหลากหลายรูปแบบก็คือบางคนนี่ก็แบบดูเหมือนเป็นคนดีอย่างนี้บางคนแบบดูเหมือนเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยคือซึ่งแบบมันไม่สามารถตัดสินกันได้ภายนอกใช่ปะเราก็แบบต้องคบแล้วก็ดูกันไปนานๆก็คือต้องได้คุยกันใช่ๆก็คือแบบเหมือนมีเรื่องหนึ่งที่เราแบบเคยได้เจอกับตัวเองก็คือเราเคยมี mindset อย่างหนึ่งคือการแบบดูคนจากภายนอกก็คือแบบดูแบบคนนี้นะเหมือนแบบเป็นคนดีอะไรเงี้ยซึ่งแบบเวลาเขามีความทุกข์ร้อนหรือว่าต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยนู่นนี่นั่นเขาตลอดใช่ป่ะแต่พอถึงแบบเวลาที่เราแบบต้องการความช่วยเหลือเนี้ยซึ่งแบบเราไม่สามารถที่จะพึ่งเขาได้แล้วก็ยังมีอีกเรื่องก็คือแบบว่าเพื่อนบางคนที่เราดูแบบคนนี้แบบแม่งไม่น่าคบหาไม่น่าเข้าไปพูดคุยด้วยแบบไม่น่าเข้าไปยุ่งอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ดีนะเขาแบบเป็นคนที่ดีแบบดีมากดีแบบเกินคาดแบบเราไม่สามารถคาดถึงว่าเขาจะดีได้ขนาดนี้ก็คือพอเราเจอบทเรียนนี้ปุ๊บอะมันเลยทำให้บีมรู้ว่าเราไม่สามารถมองคนที่ภายนอกได้แล้วบทเรียนไหนที่ทำให้บีมรู้สึกว่าบีมเข้มแข็งมากๆบทเรียนไหนที่ทำให้เรารู้สึกเข้มแข็งมากๆก็คือแต่ก่อนตัวเองจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่แบบจะใจดีชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แบบเวลามีใครขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราช่วยได้เราก็จะช่วยใช่ป่ะแล้วทีนั้นเราก็แบบช่วยไม่ว่าจะเป็นไม่สบายตืดๆๆๆโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็แบบช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าพอมีแบบครั้งหนึ่งใช่ป่ะซึ่งเราแบบก็เสียใจณปัจจุบันนี้ก็ยังเสียใจอยู่นะซึ่งแบบเราก็แบบคอยช่วยเหลือซัปพอร์ตโน่นนี่นั่นเขาใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอเวลาเราไม่สบายอะไรเงี้ยคือแบบก็ไม่มีใครมาสนใจไม่มีใครมาดูแลแล้วแล้วแบบบางทีเขาแบบพูดไม่ดีเกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยซึ่งแบบทำให้เราแบบรู้สึกแบบเฟลรู้สึกแบบๆเหมือนเป็นการเลยไว้ใจแต่สุดใช่ท้ายเราไม่ได้สิ่งที่เราไว้ใจเขากลับคืนมาใช่ประมาณนั้นโอเคต่อคำถามข้อที่3กันอยากให้บีมลองมองอนาคตของบีมอีก5 ปีว่าชีวิตของบีมจะดำเนินไปในทางไหนบ้างเราก็เคยคิดนะสมัยก่อนแบบว่าถ้าเราจบไปแล้วหรือว่าชีวิตอีก5 ปีข้างหน้าเนี้ยมันจะเป็นยังไงเราก็แบบลองคิดเล่นๆคือแบบก็ทีแรกก็มี1กับ2 1ก็คือเราตั้งใจว่าจะเรียนต่อปอโทที่เมืองจีนต่อหรือว่าไต้หวันหรืออะไรพวกเนี้ยละแวกเนี้ยก็เคยคิดเอาไว้อันนี้คืออันที่1ส่วนอันที่2ก็คือเราคิดว่าเราอยากจะกลับไปเมืองไทยไปที่บ้านไปหางานทำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเล็กๆเงี้ยด้วยความที่บ้านเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนาะก็จะแบบคุ้นเคยกับการขายของซื้อขายซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยก็จะแบบคุ้นเคยก็แบบอยากจะมีร้านอาหารหรือว่าบริษัทหรือร้านอะไรเล็กๆสักอย่างสักร้านสักอย่างหนึ่งก็ก็เคยคิดเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เราก็มีแบบพวกที่พวกอะไรเงี้ยที่แบบอยากจะทำก็แบบมีคิดตั้งใจไว้อยู่แต่ก็ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกทางที่1หรือทางที่2ถ้าสมมุติว่าบีมตอนนี้บีมมีทางเลือกคือ2 ทางใช่ไหมใช่ถ้าสมมติว่าบีมเลือกทางที่1จะรู้สึกเสียใจกับทางที่2ถ้าเลือกทางที่1จะรู้สึกเสียใจกับทางที่2ไหมก็ไม่เสียใจนะเพราะว่า
สมมุติถ้าเราเลือกทางที่1เราไปเรียนต่อใช่ไหมแล้วถึงเราไปเรียนต่อสุดท้ายงั้นเราก็ต้องจบอยู่ดีใช่เปล่าล่ะมันก็อาจจะสามารถเอาความรู้ที่เราไปเรียนต่อในช่วงนั้นสามารถต่อยอดไอ้ช่องทางที่2ที่เราเคยคิดไว้ก่อนก็ไม่เสียใจคำถามเมื่อกี้เนาะที่เลือกทาง1หรือทาง2ก็คืออยากรู้ว่าถ้าในอีกมุมนึงคือบีมเลือกทางที่2คือการไปเปิดร้านค้าเปิดร้านอาหารหรืออะไรแบบนี้ต่อยอดธุรกิจไปบีมรู้สึกว่าตัวเองจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเรียนป.โทไหมอันนี้ก็คิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดแบบช่วงนั้นงานมันเกิดบูมแล้วมันแบบรุ่งขึ้นมาเนี่ยการที่จะมาเรียนต่อปอโทมันก็อาจจะยากขึ้นแล้วเพราะว่าเราก็จะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนณจุดๆนั้นอยู่ในช่วงนั้นนะมันก็จะยากต่อการเรียนปอโทแต่คิดว่าคงจะไม่มีโอกาสเลยไหมก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อาจจะมีโอกาสแต่แค่มันน้อยใช่แต่ว่ามันน้อยก็คือแบบอาจจะยุ่งสมมติว่าถ้าเราทำจุดๆนั้นใช่ป่ะมันก็แบบอาจจะยุ่งมีเรื่องโน่นนี่นั่นจนทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะสามารถถอนตัวออกไปเรียนต่อได้เพราะเหมือนแบบว่าถ้าสมมติเราทำธุรกิจเราต้องโฟกัสในหลายๆอย่างถ้าเราเป็นเรียกว่า CEO เจ้าของธุรกิจเราต้องโฟกัสแบบว่าทั้งเรื่องเงินเรื่องลูกน้องหรืออะไรแบบนี้เราไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกมาใช้ชีวิตก็คือการเรียนของเราได้แต่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าบีมอยากเรียนเรียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำงานมันอาจจะดีกว่าเพราะว่าถ้าสุดท้ายเลยเราเลือกที่จะทำงานอย่างน้อยเราไม่มีโอกาสที่จะมาเรียนแล้วมันคือโอกาสที่มันน้อยมากๆในการกลับมาเรียนโอเคเราจะมาในคำถามข้อที่4ก็คือเกี่ยวกับเรื่องความตายแล้วเนาะก็คือบีมรู้สึกว่าความตายมันใกล้ตัวไหมบีมกลัวในเรื่องของความตายไหมเราคิดว่าความตายก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะซึ่งแบบเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวเองหรือว่าใครเนี่ยจะแบบตายวันไหนบางทีเราแบบอาจจะนอนหลับวันนี้แล้วพรุ่งนี้แม่ตื่นมาแล้วก็ตายแล้วบางทีเราอาจจะนั่งคุยกันอยู่พรุ่งนี้ใช่เพราะไม่เจอกันแล้วอะไรแบบนี้ใช่แบบความตายมันเป็นเรื่องที่แบบอยู่ใกล้ตัวกับเรามากคือแบบแค่หายใจเข้าไม่หายใจออกก็คือแบบเป็นความตายส่วนตัวเราเองเนี่ยกลัวความตายไหมใช่ไหมก็คือแบบถามว่ามันกลัวไหมทุกคนก็ต้องกลัวตายถูกไหมใช่ปะแต่ว่าเราก็แบบพยายามที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับความตายให้ประมาณนั้นให้แบบมันคือการใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในทุกวันใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันแล้วก็แบบเราเหมือนแบบสมัยก่อนใช่ปะตอนเราเด็กๆอย่างเงี้ยอาม่าก็จะแบบพาเราไปวัดไปอะไรโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะแบบได้ฟังธรรมะได้ฟังอะไรเกี่ยวกับพวกเรื่องความตายอย่างอยู่บ่อยก็ซึ่งแบบมันก็ทำแบบให้เหมือนแบบเราปลงแบบว่าชีวิตมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ปะมันก็แบบเป็นเรื่องธรรมชาติเราก็หนีไม่พ้นคุณก็หนีไม่พ้นทุกคนหนีไม่พ้นทุกคนมันต้องเจอเหมือนกันหมดก็ต่างแค่ว่ามันจะไปตอนไหนใช่แค่นั้นเองซึ่งกลัวไหมก็ตอบว่ากลัวละกันแต่ก็ทำใจได้กับส่วนนี้มันคือความกลัวที่กลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วแค่นั้นเลยใช่มันคือความกลัวแค่ตรงนั้นใช่คือเหมือนแบบถ้าเราไปจากจุดนี้แล้วแล้วคนที่เรารักจะอยู่ยังไงคนที่เราเป็นห่วงเพื่อนเราโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะยังไงใช้ชีวิตต่อไปยังไงใช่โอเคมาต่อคำถามข้อที่5กันก็คือถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเรารู้สึกว่าตัวเรามันจะเป็นยังไงมันจะดิ่งมันจะเสียใจหรืออะไรถ้าเกิดคนที่เรารักไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วคือแบบเขาจากไปก่อนเราใช่ไหมก็คือแบบมันก็รู้สึกแบบเฟลรู้สึกแบบไม่ดีมากเลยแบบว่าเหมือนแบบเราเคยเจอกันทุกวันกินข้าวด้วยกันไปโน่นนี่นั่นด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาแบบหายไปมันก็แบบน่าใจหายนะคือแบบคนคนนั้นแบบไม่อยู่แล้วรู้สึกว่าทุกคนมันต้องดิ่งมันต้องดาวอยู่แล้วแต่สุดท้ายทุกคนสามารถที่จะเสียใจได้แต่สุดท้ายเราต้องกลับมามีชีวิตต่อใช่เพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเคยได้ยินที่พ่อกับแม่พูดเนาะว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าคนที่เขาเสียไปแล้วเราไม่ต้องไปร้องไห้อย่าเสียใจเยอะมันร้องไห้ได้แต่อย่าเสียใจเยอะเพราะว่าเหมือนคนที่เขาจากเราไปแล้วไม่งั้นเขาจะมาแบบว่ามีความห่วงมันยังมีห่วงตรงนั้นอยู่ที่เขาจะไม่จากเราไปไหนมันก็จะเป็นในฟิลแบบนั้นแล้วถ้าลองมองกลับกันว่าถ้าสมมติตัวเราเนี่ยไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว
เราคิดว่าคนที่เรารักทุกๆคนเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงถ้าในมองในมุมนี้ในมุมกลับกันกับอันแรกเมื่อกี้อื นะก็คือแบบสมมติว่าถ้าเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วคนที่เรารักเขาจะอยู่ยังไงช่วงแรกก็คิดว่าเขาก็น่าจะแบบมีความเศร้าความเสียใจก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ อืมแต่ว่าสุดท้ายอะยังไงแล้วเขาก็ยังต้องดำเนินชีวิตของเขาต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าชีวิตของเรามันคนละคนกันอะมันไม่ใช่คนเดียวกันต่อให้เราไม่อยู่อะเขาก็อาจจะเก็บเราไว้ในเป็นในความทรงจำส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแต่ว่าชีวิตที่เหลือเขาก็ยังต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าคนที่จากไปไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าคนที่เรารักอ่ะสุดท้ายคนที่อยู่อ่ะมันก็ต้องเข้มแข็งมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสู้ต่อไปเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าอ่ะวันนี้เขาเสียพรุ่งนี้เราอาจจะเสียก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าถ้าเรายังอยู่ก็คือทำให้ทุกวันของเรามันมีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ถูกต้องโอเคคำถามข้อที่6กันถ้าให้เราลองคิดสมมุติเลยนะถ้าเราเหลือเวลาบนโลกใบนี้อีกแค่2 วันเรามีอะไรที่เราอยากทำอยากบอกกับคนอื่นไหมถ้าเหลือเวลาบนโลกใบนี้อีก2 วันใช่ไหมก็คือสิ่งแรกเลยนะเราก็จะแบบไปทำในสิ่งที่แบบตัวเองอยากจะทำแล้วตั้งใจอยากทำมากแล้วมันแบบไม่เดือดร้อนคนอื่นอันนั้นคือแบบสิ่งที่อยากทำอย่างที่1อย่างที่ 2ก็คือไปบอกรักกับคนที่เรารักก็คือแบบครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรพวกเนี้ยคือแบบบางทีเราแบบอาจจะรักกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้แสดงออกหรือว่าไม่เคยแบบไปพูดต่อหน้าแบบพ่อครับรักนะแม่ครับรักนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันอาจจะไม่มีโมเมนต์นั้นแต่ว่าถ้าเกิดเหลือเวลาอีก2 วันก็อยากจะไปบอกรักเขาว่าเราจะจากกันแล้วอะแล้วก็อย่างต่อไปก็คืออยากจะทำประโยชน์เพื่อสังคมแล้วก็แบบเพื่อคนอื่นๆหลังที่แบบเราไม่อยู่แล้วเราได้ทิ้งอะไรบนโลกใบนี้บ้างได้ทิ้งอะไรไว้ให้เขาแบบได้จดจำบ้างว่าแบบเราได้เคยทำเรื่องนี้นะให้เขาแบบเป็นเรื่องที่ดีอ่ะซึ่งมันก็แบบดีต่อตัวเราเองแล้วก็ดีกับเขาดีกับคนอื่นๆด้วยอยากรู้ว่าเคยคิดไหมว่าเราอะถ้าเราไม่อยู่แล้วอะเราอยากบริจาคร่างกายของเราให้กับนักศึกษาเหมือนเราอยากแบบว่าให้เราเป็นอาจารย์ใหญ่ในร่างกายของเราเคยคิดไหมถามว่าเราเคยคิดไหมนะจุดๆเนี้ยเราก็เคยคิดนะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตเราอาจจะแบบมีลูกหลานหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยไหมใช่ป่ะล่ะคือก็เคยคิดไว้นะว่าแบบก็บริจาคไปเพราะว่าหลังจากที่เราเสียชีวิตแล้วสมมติว่าถ้าเราไม่มีลูกหลานอย่างเงี้ยเราก็ได้เอาร่างกายเราไปให้เขาได้ศึกษาใช้ประโยชน์แล้วก็เรียนต่อแล้วสุดท้ายเขาก็จะทำพิธีชาปนกิจศพอะไรเงี้ยให้เราเสร็จเรียบร้อยใช่ป่ะล่ะมันก็แบบไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ว่าหลังจากที่เราไม่อยู่เราก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าก็เหมือนเราบริจาคเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่น้องๆนักศึกษาได้ไปศึกษาใช้ประโยชน์โอเคคำถามข้อที่7กันอยากรู้ว่าบีมเคยดูหนังเรื่องหลานมาไหมหนังเรื่องหลานมาเคยดูคือเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบอยากดูมากเลยแล้วตอนนั้นที่แบบที่หนังเรื่องนี้ฉายในประเทศไทยตอนนั้นเราก็ยังอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ดูในช่วงนั้นในช่วงที่ทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยได้ดูนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ดูในช่วงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นช่วงปิดเทอมเดือน7หรือว่าเดือน8นั่นแหละเราก็กลับไปที่เมืองไทยใช่ปะ แล้วช่วงนั้นก็เหมือนแบบมันก็ยังมีฉายอยู่บ้างแล้วก็ยังได้เข้า Netflix มาแล้วแต่ทีเนี้ยเราก็แบบอยากมาดูในโรงหนังมากกว่าคือแบบไม่ยอมดูเลยช่วงนั้นไม่ยอมดูถึงแบบจะมีตามเว็บนู่นนี่นั่นอจะมีอกมาแล้วทีเซอร์ก็จะไม่ดูใช่ก็ไม่ดูแบบอยากมาดูโรงหนังแบบสดๆก็คือรอจนเปิดเทอมช่วงนั้นนะแล้วก็กลับมาที่เมืองจีนที่แล้วนี่มันมีฉายใช่แล้วเนี่ยมันดันมีฉายที่โรงหนังใกล้กับมอเราก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนๆแล้วก็ไปดูกันแล้วพอแบบไปดูก็แบบรู้สึกแบบมากมายเพราะมันแบบตรงกับชีวิตเราแล้วก็ในเนื้อเรื่องเขาแบบจะปูมาเป็นฉากๆเลยซึ่งแบบบางเรื่องในไม่ใช่บางเรื่องบางตอนในหนังนะมันก็แบบตรงกับชีวิตเราจริงๆอ่ะซึ่งครอบครัวจีนนะมันก็จะไม่แตกต่างกันมากนะในความคิดเราซึ่งมันแบบมันก็คล้ายๆกันนะครอบครัวจีนในประเทศไทยอ่ะก็แบบประมาณนี้แต่ก็มีฉากหนึ่งที่มันแบบทัดใจแบบกินใจมากเลยคือฉากที่อาม่าพา
เอ็มไปธนาคารไปฝากเงินใช่ป่ะก่อนที่หนังจะจบอะก็คือเหมือนชีวิตเราอะตอนตั้งแต่เราเด็กๆอะอาม่าก็จะพาแบบเรานั่งรถไปธนาคารออมสินสมัยนั้นเด็กเปิดธนาคารออมสินได้ ก็คือแบบไปฝากเงินแล้วช่วงแบบเทศกาลปีใหม่สงกรานต์วันเด็กอะไรเงี้ยอาม่าก็แบบจะพาเราอะไปฝากเงินที่ธนาคารเพื่อที่จะได้กระปุกออมสินจากธนาคารเขาก็จะแจกใช่ปะล่ะแล้วหลังจากช่วงนั้นอะอาม่าก็แบบจะฝากเงินให้เราทุกเดือนแล้วเราก็แบบคิดถ้าสักวันหนึ่งถ้าเขาไม่อยู่แบบเหมือนในหนังเรื่องหลังมาแล้วเงินจำนวนเงินตรงนั้นที่เรามาเห็นมันก็แบบมันก็ประทับใจอืม โอเคอยากรู้ว่าพอเราดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยหลานมากเราได้ข้อคิดอะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างเราตั้งแต่ช่วงที่ดูหนังเรื่องหลานมาจบได้ข้อคิดอะไรบ้างก็คือแต่ก่อนก็จะเป็นคนที่แบบก็คุยกับอาม่าอยู่เหมือนกันก็จะโทรคุยกันประจำแต่ก็จะไม่ได้บ่อยมากก็จะแบบนานๆคุยครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตั้งแต่ดูหนังเรื่องหลานมาคือซึ่งมันแบบให้ข้อคิดกับเราเลยว่าทุกๆคนนะญาติผู้ใหญ่ในบ้านเราอะไรเงี้ยมันก็แบบเขาแบบสามารถที่จะจากเราไปได้ทุกเมื่อเพราะเราไม่รู้บางทีเนี่ยณปัจจุบันเนี้ย เขาอาจจะมีโรคบางสิ่งบางอย่างอยู่แบบในตัวเขาก็ได้แต่ว่าแค่เขาไม่รู้หรือว่าเขาไม่บอกเราก็อาจจะเป็นเขาไปไม่อยากได้ให้เราเป็นห่วงใช่แล้วทีเนี้ยหลังจากที่เราดูจบใช่ไหมข้อคิดก็คือควรที่จะคุยกับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายอากงอาม่าพ่อแม่เราหรือว่าเพื่อนเราคนที่เรารักอะไรเงี้ยคือแบบมีอะไรก็แบบพยายามดูแลกันซัพพอร์ตกันแล้วแบบพูดคุยกันให้มากขึ้นดีกว่าการที่เราแบบไม่พูดอ่ะแล้ววันหนึ่ง เขาจากเราไปแล้วอะมันก็ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ถ้าคือแบบมีอะไรก็ให้รีบทำตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ดีกว่าเพราะว่าเขาเรียกอะไรบางครอบครัวเนาะใช่พ่อกับแม่อาจจะไม่ได้แสดงออกว่าอุ๊ยฉันรักลูกหรืออะไรแบบนี้ลูกก็อาจจะแบบว่าไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าแสดงออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีหลายมุมมองในแต่ละครอบครัวใช่แต่แค่เรารู้สึกว่าโอเคเรารักในความเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็แสดงออกไปเลยเพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าวันนี้พรุ่งนี้เขาจะจากเราไปหรือเขาจะมีโรคอะไรต่างๆเขาอาจจะไม่อยากบอกเรามันด้วยความที่ตอนเนี้ยเราอยู่จีนเขาอยู่ที่ไทยกันเขาสมมติเขาจะเป็นโรคหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากบอกเราเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ห่างกันไม่อยากให้เราต้องมานั่งเป็นห่วงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องกำลังนั่งเรียนกันอยู่อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสมีเวลาก็คือโทรหาเขาพูดคุยกับเขาให้มันมากๆเพราะว่าพอเราแก่ไปสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดก็คือความรักจากลูกหลานใช่โอเคไม่ลองใช่ไหมไม่หรอกโอเคมาต่อคำถามต่อไปกันนะคะก็คืออยากจะขอโทษหรือว่าขอบคุณอะไรในตัวเองไหมเอาเป็นอยากจะขอบคุณตัวเองก่อนละกันก็คืออยากจะขอบคุณตัวเองในส่วนที่ตัวเองแบบมีเป็นคนที่แบบมีความพยายามมานะอะไรเงี้ยคือแบบอยากทำอะไรหรือแบบอยากได้อะไรจะแบบต้องทำให้ได้ต้องแบบพยายามให้ถึงที่สุดถ้าแบบไม่ถึงที่สุดเราจะไม่ยอมก็คืออยากจะขอบคุณในจุดๆนี้ของตัวเองซึ่งแบบทำให้เราได้มาอยู่ทุกวันเนี่ยที่ได้มาเรียนที่เนี่ยก็เพราะความพยายามในส่วนหนึ่งเหมือนกันความพยายามและอดทนใช่ใช่ส่วนเรื่องที่อยากจะขอโทษตัวเองก็คือแบบตัวเองเนี่ยก็คือแบบเป็นเหมือนคนที่แบบเอาใจใส่คนอื่นมากเกินไปในบางครั้งนะในบางครั้งคือแบบเราแบบเป็นห่วงว่าเขาแบบจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาแบบจะคิดถึงเรายังไงเขาจะพูดถึงเราไงคือแบบซึ่งมันไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้นนึกออกว่าเพราะสุดท้ายคนที่มาเสียใจมันก็คือตัวใช่เราสุดท้ายคนที่มาเสียใจที่มาคิดมากอะมันก็คือแบบตัวเราเองซึ่งแบบมันก็เป็นทางที่แบบไม่ถูกต้องก็แบบอยากจะบอกทุกคนเอาไว้เหมือนกันนะว่าแบบไม่ต้องคิดมากว่าใครเขาจะคิดอะไรยังไงคือแบบให้ปล่อยไปดีกว่าก็จุดเนี้ยเป็นจุดที่แย่ของตัวเองยันปัจจุบันเนี้ยก็พยายามจะละจุดเนี้ยพยายามลดลงไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังเหลืออยู่บ้างแต่ก็ยังพยายามต่อไปเรื่อยมาคำถามข้อสุดท้ายกันก็คืออยากจะขอโทษหรือว่าขอบคุณอะไรกับคนในครอบครัวของเราเอาเป็นอยากขอบคุณก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือในครอบครัวของเราเนี่ยคือแบบเป็นครอบครัวที่แบบรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีแล้วก็แบบมีการสนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตแบบดีมากเป็นการแบบเป็นครอบครัวที่แบบให้กำลังใจเก่งที่สุดที่แบบ
ไม่ว่าเราจะแบบเจอเรื่องราวอะไรต่างๆเรื่องการเรียนเรื่องเพื่อนเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเงินโน่นนี่นั่นเราก็จะปรึกษาครอบครัวแล้วทุกๆครั้งที่เราปรึกษาครอบครัวจะไม่ได้บอกว่าให้เราสู้ๆนะจะไม่ได้บอกเอ้ยสู้ๆนะลูกอะไรแบบนี้นะเขาจะไม่บอกเขาจะบอกหนทางการแก้ไขให้เรา1 2 3อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคุณไปเลือกเอาเองคุณจะทำยังไงแต่ว่าเขาจะบอกเราแหละว่าทำทางที่1ผลจะออกมาเป็นอย่างนี้อย่างที่2เป็นอย่างนี้อย่างที่3อย่างนี้ให้เราไปเลือกเอาเองแล้วก็แบบซัพพอร์ตหรือแบบว่าถ้ามันแบบยังไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาหรือว่าติดขัดยังไงก็แบบให้โทรกลับไปถามได้เสมอแล้วเขาก็แบบยินดีที่จะอยู่ตรงนั้นรอเราเสมอแบบซัพพอร์ตดีมากแล้วอยากขอโทษอะไรกับคนในครอบครัวเราไหมอยากขอโทษอะไรในครอบครัวไหมก็คือตอนเด็กๆเราก็จะเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างที่จะดื้อนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ดื้อมากแต่ก็ถือว่าดื้อละกันเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างที่จะดื้อเพราะสมัยก่อนตอนเด็กๆเราจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยชอบไปโรงเรียนถ้าแบบไปโรงเรียนแล้วมันจะไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็มีครูที่แบบดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยซึ่งด้วยความเป็นเด็กใช่ปะพอเราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีที่โรงเรียนปุ๊บอะมันก็ทำแบบให้เราแบบไม่อยากไปโรงเรียนซึ่งตอนนั้นทั้งพ่อแม่อาม่าคนในบ้านในครอบครัวอะไรเงี้ยแบบพยายามผลักดันพยายามแบบให้เราต้องไปโรงเรียนนะไปโรงเรียนให้ได้อะไรเงี้ยใช่ก็คือแบบอยากจะขอโทษครอบครัวกับในส่วนนี้ที่แบบตอนเด็กๆดื้อเยอะไปนิดนึงโอเคอันเนี้ยคือคำถามไฮไลท์ก็คือจากที่บีมดูในเรื่องของหลานม่าอยากให้บีมพูดเกี่ยวกับอาม่านิดนึงพูดถึงเกี่ยวกับอาม่าใช่ไหมก็คือในความทรงจำของเราก็คือแบบตั้งแต่เด็กจนโตยันปัจจุบันนะคือแบบเราเห็นอาม่ามาตลอดใช่ปะทุกการเติบโตของเราเนี่ยเราก็เห็นอาม่าและอาม่าก็ทุกการเติบโตของเราเนี่ยก็เป็นวันที่เขาแก่ลงเรื่อยๆซึ่งเราก็แบบรู้สึกถึงเรื่องเนี้ยคือแบบถ้าวันหนึ่งเขาแบบไม่อยู่ขึ้นมามันก็จะแบบ เราคิดว่าเราน่าจะแบบทำใจได้ยากแต่ก็เคยคิดเอาไว้แหละว่าสักวันหนึ่งเขาคงแบบไม่อยู่แต่ว่าถึงณเวลานั้นจริงๆอะเราก็คงแบบทำใจไม่ได้ในช่วงแรกอะนะแต่อาม่าก็แบบดีมากอาม่าแบบคอยดูแลเราตั้งแต่เด็กจนยันปัจจุบันนี้ก็ยังดูแลอยู่แล้วถ้าเรากลับบ้านไปอะไรเงี้ยอาม่าก็แบบเป็นคนทำอาหารโน่นนี่นั่นอะไรให้เป็นคนที่แบบเป็นห่วงเป็นใยเราเสมอบางทีบางครั้งเราเจอปัญหาหนักๆหรือไม่สบายหนักๆเนี้ยเราก็แบบไม่ค่อยอยากจะบอกเขาเพราะว่าถ้าเขารู้เขาก็แบบจะเป็นห่วงเพราะว่ามีครั้งหนึ่งสมัยตอนเรียนมัธยมตอนนั้นเหมือนแบบอาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสียอะไรเงี้ยแหละก็โทรไปหาพ่อกับแม่แล้วเขาก็แบบไม่ว่างเขาแบบติดงานอยู่ก็เลยโทรไปหาอาม่าบอกว่าอาม่าอยู่ไหนหนูไม่สบายนะปวดท้องหนักมากเลยท้องเสียโน่นนี่นั่นแล้วสักพักหนึ่งอาม่าก็ไปจ้างรถตู้ที่อยู่ข้างบ้านจ้างรถตู้มาแล้วก็มารับที่โรงเรียนซึ่งครั้งนั้นก็แบบประทับใจมากแล้วอาม่าคือแบบมาไกลมากคือแบบเหมารถตู้คันหนึ่งเพื่อที่จะมารับหลานกลับบ้านที่โรงเรียนคุณครูอะไรที่นั่นเขาแบบโอ้ตกใจว่าอาม่าทำขนาดนี้เลยใช่คือแบบประทับใจมากๆแล้วอาม่าก็แบบเป็นอาม่าที่แบบดีกับเรามาโดยตลอดโดยแบบไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนใดๆจากเราแล้วก็เขาก็ไม่เคยบอกนะว่าแบบให้เรารักเขาเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยคือแบบแต่เราก็สัมผัสได้ถึงความรักที่เขาแบบมีให้เราตลอดเวลามีความทรงจำอะไรกับอาม่าไหมความทรงจำอะไรกับอาม่าไหมก็มีนะแล้วก็แบบมีเยอะด้วยความทรงจำกับอาม่าก็คือตั้งแต่เราจำความได้ตั้งแต่เล็กๆอาม่าก็แบบจะจูงมือเราพาเรานั่งรถไปเที่ยวช่วงวันหยุดไปเที่ยวบ้านญาติไปเที่ยวนู่นนี่นั่นในพวกเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยอาม่าก็แบบไม่ได้แข็งแรงมากเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ทำอะไรได้ไม่เหมือนก่อนแล้วอะแต่ก่อนเขายังแข็งแรงยังขับรถทำโน้นทำนี้ได้แต่เดี๋ยวนี้เขาแบบทำอะไรไม่ได้ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงใช่ไม่ค่อยแบบกระฉับกระเฉงแล้วก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งความทรงจำมันก็
เป็นความทรงจำดีๆหลายๆอย่างแล้วกันเนาะอืม ทั้งการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยอาม่าก็เป็นคนหนึ่งแล้วกันที่แบบสอนเราเยอะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการใช้เงินการคบคนโน่นนี่นั่นอะไรก็จะได้มาจากอาม่าส่วนใหญ่ อืม โอเค วันนี้เนาะก็ได้แชร์ประสบการณ์เรื่องความตายมามากมาย แล้วอย่างที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของอาม่าบีมก็คือรู้เลยว่าครอบครัวของบีมเป็นครอบครัวที่รักกันมาก ให้คำปรึกษากันได้ทุกเรื่อง มันเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าสรุปโดยรวมนะคะ ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปก่อนหรือคนที่เรารักจะไปก่อนสุดท้ายมันมีความเสียใจอยู่แล้ว แต่คนที่อยู่อ่ะ มันก็ต้องเข้มแข็งต่อไปให้ได้ต้องรับมือกับมันให้ได้ เราก็แค่ทำทุกวันนี้ให้มันมีความสุข อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับครอบครัวของเรา บอกรักเขาโทรหาเขาทุกวันมันคือข้อง่ายๆที่เราทุกคนมันต้องทำให้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ทำและในวันที่เขาจากไปอ่ะ เราเพิ่งจะมาเราจะมาเสียใจที่หลังอะไรแบบนี้โอเค ก็วันนี้ก็ขอบคุณบีมที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ ไม่ใช่แชร์ประสบการณ์สิ ช่วยมาแชร์เรื่องความตายแล้วก็ความสุขของบีมกัน ประสบการณ์เรายังไม่ตาย ไม่ตายก็คือ EP หน้านะคะจะเป็นใครแล้วก็ท็อปปิกจะเป็นอะไรนะคะ ทุกคนก็รอติดตามนะคะ แล้วก็ EP นี้ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมุกพิมพ์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย